นึกว่าพายุฝนสวัสดีครับโอเค เริ่มที่ตรงไหนกันดีเรา rain not raining เอาไว้ It's the aircon โอเคอันนึงนะ AirPod เอามาปะเสียงดังหรอเอาไปไหนอ่ะหา AirPod ไม่เจอทุกคน เสียงแค่ดังหรอหนาวไหมเฟย์ตอนนี้ยังค่ะแต่อีกแป๊บน่าจะหนาว ติดไงอ่ะ มีไม้อีกที่หลังบ้าน ใช่ไง มันก็ต้องเชื่อมปะอ๋อเสียบนึกว่าอยู่ริมทะเล ริมสระค่ะไม่ได้ริมทะเล เสียบโหลดีขึ้นไหมคะ เสียงดีขึ้นไหม ดีขึ้น โอเค Did you have fun in Japan? Very much. I love Japan. มาแล้ว โอเคจากประเด็นที่เกิดขึ้นวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจจริงๆเห็นแล้วก็ตกใจเนาะแล้วก็เราก็รีบพูดคุยกันประสานกันทันทีเลย ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนกังวลใจแล้วก็ขอบคุณที่ตักเตือนกันมาค่ะด้วยอยากจะชี้แจงในเรื่องของโลโก้อันดับแรกคือโลโก้อะเราbrief ให้อ่านง่ายเราจะเห็นว่าฟอนต์ของเฟเมจะให้มันเห็นได้คืออ่านง่ายไม่ให้ตัวอักษรไปทับกันซ้อนกันหรือว่ามีสัญลักษณ์อื่นๆเราอยากได้เป็นตัวอักษรล้วนๆนี่คือ brief แรกค่ะแล้วก็บอกว่าสีโลโก้เนี่ยอยากได้เป็น2แบบก็คือเป็นพื้นขาวแล้วก็พื้นดำเพราะฉะนั้นตัวอักษรก็จะสลับกันเป็นตัวอักษรสีขาวแล้วก็ตัวอักษรสีดำค่ะเพื่อให้มันทำอาร์ตเวิร์กได้ง่ายซึ่งกราฟิกที่เราใช้นะคะกราฟิกดีไซเนอร์ที่จ้างเนี่ยไม่ใช่กราฟิกดีไซเนอร์ประจำเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นจ็อบเราก็เลยคิดว่าจะออกแบบให้มันง่ายต่อการที่เราจะเอาไปทำต่อซึ่งนั่นก็หมายถึงว่ามันจะเป็นเพจที่สามารถวางกับอะไรได้ง่ายเพราะฉะนั้นสีที่ง่ายที่สุดคือขาวกับดำค่ะแล้วก็มีตัวอักษรขี่กันเห็นไหมเฟเมตรงนั้นใช่ไหมก็คือเพราะว่าอยากจะให้มันดูไปด้วยกันอยากให้ดูแบบว่าเรา2คนให้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีส่วนเกี่ยวข้องกันหน่อยโดยที่เราไม่ได้วางโลโก้ตรงๆจริงๆมีหลายดราฟต์มากว่าอยากได้แบบไหนมีทั้งทู่ๆเลยก็มีที่พิมพ์ออกมาเลยแต่ว่าสุดท้ายเราเคาะมาเป็นอันนี้ค่ะแล้วก็จริงๆวงกลมเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็มีดีเทลเหมือนกันวงกลมจะเห็นเป็นรูปตัว FM ใช่ไหมซึ่งเราอ่ะมีไอเดียว่าชื่อของเราอ่ะมันมีตัวสะกด AY ซึ่งมันก็คือ FAY กับ MAY เราก็เลยบอกกราฟิกไปว่าเฟย์อยากเล่นตรงนี้นะเฟย์เมย์อยากเล่นตรงนี้ว่าเราจะสามารถทำยังไงได้บ้างแต่ที่ไม่ได้เอาโลโก้มาเป็น FM อ่ะรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เราอยากได้เห็นแล้วปุ๊บเป็นเฟย์เมย์เลยอันนี้นะคะแล้วก็เป็นวงกลมใช่ไหมอธิบายตัวในวงกลมก่อนเนาะ FM ถ้าทุกคนซูมดูอ่ะมันจะประกอบไปด้วยตัว A และ Y อยู่ในนั้นซึ่งมันจะเห็นแค่เป็น FM ใช่ไหมที่เชื่อมกันสมมติไปทำให้ดูอันนี้คือ F ใช่ไหมแล้วก็มันจะมี M ที่มันชิดกันอย่างเงี้ย
ทุกคนลองไปดูเวลาลากเส้นนะมันจะเห็นตัว A แล้วก็เห็นตัว Y ซึ่งนั่นก็คือกิมมิคของชื่อเราที่เราแบบตั้งใจคิดมากจริงๆค่ะที่อยากจะใส่ดีเทลตรงนี้ลงไปอันนี้ในกรณีโลโก้เนาะแล้วก็เอมีเอนเตอร์เทนเมนต์ข้างล่างตามที่ได้เห็นแล้วก็มีเวอร์ชั่นที่มีเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วก็ไม่มีเอนเตอร์เทนเมนต์แต่ว่าเราเลือกที่จะใช้เอนเตอร์เทนเมนต์เนาะเพราะว่าเราก็ใช้ชื่อเป็นเฟมีเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะสงสัยอะไรถามได้นะคะวันนี้อยากพูดคุยให้เคลียร์จริงๆไม่อยากให้แบบไม่สบายใจกันแล้วก็ในเรื่องของกราฟิกนะคะทันทีที่เห็นเนี่ยก็รู้สึกว่าอย่างแรกเลยเฟย์ต้องบอกนี้ก่อนว่าเฟย์เมย์อยากได้ความมินิมอลเรียบไม่ให้รกแล้วซึ่งเฟย์บอกเองเลยว่าให้กราฟิกดีไซน์เป็นเทมเพลตออกมาซึ่งตอนนี้มีประมาณ4เทมเพลตค่ะซึ่งมันก็จะอยู่ในแบบที่คลีนมินิมอลเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเห็นว่าฟอนต์มันก็จะมีการโยกฟอนต์เลเยอร์แล้วก็มีเส้นนิดหน่อยแค่นั้นโดยที่มันไม่ได้มีอย่างอื่นมาเยอะในเวอร์ชันแรกที่เคยลงไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มินิมอลโลโก้สังเกตได้จากโลโก้เนาะเพราะเราอยากให้มันมินิมอลคลีนเรียบง่ายอันนี้คือคอนเซ็ปต์ที่ต้องการนะคะคีนเรียบง่ายเนาะแล้วก็เพราะฉะนั้นเลเยอร์กราฟิกมันก็เลยโยกได้ประมาณนั้นอาจจะแบบว่ามีความคล้ายคลึงมีความเหมือนอย่างนี้เราก็รับเรื่องทันทีเลยนะคะกังวลใจมากจริงเพราะว่าเท่าที่เห็นเฟย์รีบติดต่อกราฟิกแล้วเฟย์ก็ส่งรูปที่ทุกคนทาบไว้เลยว่าตอนนี้เกิดประเด็นนี้ขึ้นตอนนี้มันเหมือนอย่างนี้นะโอเคแล้วก็ให้กราฟิกชี้แจงมาประมาณว่าเพราะว่าเฟย์ก็ไม่ได้มีความรู้ด้านกราฟิกก็เลยอยากขอความรู้ว่าดีไซน์แบบนี้เราคือยังไงในความคิดของกราฟิกเนี่ยเขาคิดว่ายังไงต่อดีไซน์นี้ก็คือเขาอธิบายว่ามันจะของเรานะคะมันจะเป็นอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมในการดีไซน์ซึ่งให้อยู่ในกรอบภายในกรอบสี่เหลี่ยมมันจะมีเวลาทุกคนวางเฟรมไม่รู้จะอธิบายไงแล้วก็ตัวอักษรจะเรียงกันเฟรมมีประมาณ4ดราฟต์นะคะจริงๆแล้วอันนั้นปล่อยไปดราฟต์นึงใช่ไหมที่ทุกคนบอกว่ามันคล้ายกันนะอันนี้เฟยก็รับรู้แล้วก็พูดคุยกับกราฟิกแล้วนะว่าโอเคมันคล้ายนะในเรื่องของการเลเยอร์แล้วก็จริงๆมันมีดีเทลในเรื่องการเลือกฟอนต์ที่บอกพี่กราฟิกไปว่าเนื่องจากด้วยมันเป็นเอนเตอร์เทนเมนต์มันต้องมีการคุมฟอนต์ระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเฟยไม่ได้คนเลือกฟอนต์เลยจะให้พี่กราฟิกที่เขามีความรู้เป็นคนเลือกค่ะก็เลยได้ฟอนต์มาประมาณนี้แล้วเราเคาะกันอยู่หลายรอบเหมือนกันว่าเราอยากได้เลเยอร์ประมาณนี้ฟอนต์ประมาณนี้ออกมาเป็นประมาณ4ดราฟต์แล้วก็มีการไปโยกเองบ้างเนื่องด้วยต้องบอกก่อนว่าสโคปงานแต่ละงานน่ะมันก็ไม่เหมือนกันชื่องานมันจะมีความใหญ่เล็กอะไรไม่เหมือนกันตรงนั้นเฟย์ไปโยกเองด้วยความที่เราก็อยากปรับแต่งให้มันตรงใจเรามากที่สุดค่ะแต่ว่าถ้าดราฟต์จะเห็นเลยว่ามันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็มีความเรียงกันแต่ว่าในเห็นที่ทุกคนส่งมานะคะเราก็รับเรื่องแล้วก็วันนี้รีบแก้เลยค่ะเฟลบดราฟต์ทั้งหมดเลยเป็นดราฟต์ใหม่หมดเลยค่ะโยกเองด้วยวันนี้แปะเองดราฟต์ใหม่หมดเลยต้องบอกก่อนว่าเพราะว่าตอนแรกเรามีความชอบที่เราเห็นตรงกันว่าเราอยากได้มินิมอลเราอยากได้คลีนแต่จะให้เห็นว่ามันทุกคนจะเห็นมีแฟนคลับบ่นว่าทำไมมันตัวอักษรเล็กจังต้องไปซูมอะไรอย่างนี้ที่เรารับเรื่องมาก็ด้วยความที่แบบรักของมินิมอลเกินเราก็อยากจะได้เล็กๆนิดๆจุ้มจิ้มนิดหน่อยค่ะแล้วก็คุยกับกราฟิกเฟยโยนไปเลยว่าโอเคอันนี้มันเกิดเหตุนี้ขึ้นนะแล้วก็ในเรื่องของดีเทลงานอื่นๆที่จะประกาศเฟยขอไม่ทับนะเขามีทำของเขามาแล้วบริษัทที่ของเขามาแล้วเฟยก็ส่งพยายามแคปส่งไปให้เลยว่าโอเคอย่าไปเหมือนเขานะแบบว่าขอแตกต่างไปเลยก็ได้แต่ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกบรีฟอยากได้มินิมอลจริงมินิมอลคลีนค่ะสงสัยอะไรถามได้เลยนะคะจริง
อิงใช่ จริงๆวันนี้เราก็คุยกันทั้งวันเลยค่ะเฟยกับเมย์ก็มีการหารือร่วมกันเฟยก็แบบว่าจริงๆเฟยชอบดีไซน์มากที่ออกมาในราฟจริงๆก็อยากให้เห็นแต่ในเมื่อแบบว่าโอเคถ้าไม่เป็นไรเราแก้กันใหม่ก็ขอบคุณที่ตักเตือนกันมาค่ะเพราะว่าเรารีบรับเรื่องแบบว่าไม่อยากนิ่งนอนใจแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนเป็นกังวลจริงๆค่ะแต่ว่าใช้กราฟิกดีไซน์ค่ะไม่รับรองว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้ทำเองหรือว่ามาตัดแปะเอาแบบนี้เฟยก็เคารพในผลงานค่ะมาอยากรีบมาเล่าให้ฟังว่าเออคุยคุยกับพี่กราฟิกจริงๆวันนี้ก็เพิ่งคุยเสร็จเลยติดต่อว่าแบบขอคุยว่ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นนะว่าโอเคเขาก็จะบอกว่าประมาณนึงว่ามันค่อนข้างที่จะด้วยบีฟเราด้วยแหละเฟยว่ามันด้วยบีฟที่แบบว่าเราอยากได้แบบ แค่หา layout ให้เราหน่อยเลือกฟอนต์ให้หน่อยแล้วหา layout ที่มัน clean minimal ประมาณนี้ค่ะจริงมีหลายดราฟเคาะกันมาหลายดราฟมากเลยค่ะทั้งโลโก้นี่ใช้เวลานานมากกว่าจะเคาะมาได้แล้วก็เอ่อเรื่องของตารางงานด้วยค่ะอืมใช่ก็อยากมาเล่าว่าแบบจริงๆโลโก้มันมีดีเทลในตัวมันนะเออ แต่ก็ต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะแบบว่าน่ารักมาแบบว่าบอกสะกิดให้เรารู้หน่อยตอนนี้เราก็เลยโอเคเราเปิดเราคุยกับกราฟิกให้ชัดเจนในเรื่องของการคุยงานเราไปเลยครับประมาณนี้ค่ะอย่างโลโก้ที่ทุกคนเห็นใช่ไหมเลือกเป็นพื้นสีดำตัวอักษรสีขาวจริงๆถ้าหมดเลยว่าเราจะหรือเอาพื้นขาวตัวอักษรสีดำดี อย่างเมย์ชอบทั้งคู่แต่เฟยลองไปเข้าแล้วเฟยชอบพื้นสีดำมากกว่าเพราะมันเท่เราติดเท่ไงเราก็เลยใช้สีดำค่ะแต่ก็จริงๆไม่รู้ยังไม่ได้เห็นเนาะเพราะว่ามันจะมีโลโก้ขาวโลโก้ดำใช่นั่นแหละนั่นแหละโอเคไหมไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรเตือนกันได้ค่ะเตือนกันได้รับเรื่องเลยจริงๆอยากให้แบบอยากพูดให้เข้าใจกันมากกว่าครับใช่ก็นั่นแหละก็อยากรู้ให้รู้ไว้ว่ากราฟิกวางดราฟมาให้อะไรอย่างนี้ซึ่งอย่างที่บอกว่าพอเขาไม่เป็นประจำอะค่ะเราจะให้ทำเป็นเทมเพลตมาประมาณหนึ่งเพื่อที่เราจะเอาไปใส่รูปเนาะเพราะเราคุยกันไว้ว่าเราอยากได้เป็นรูปแปะเข้าไปเลยซึ่งรูปเราก็ไปถ่ายมาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะแล้วก็ใส่แปะเข้าไปปุ๊บแล้วก็เราก็มีเลเยอร์ที่กราฟิกเขาก็วางไว้ให้เราเนาะเราก็มีไปโยกบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ปรับให้มันเข้ากับงานค่ะเพราะจริงๆก็ตั้งใจทำมากๆแหละครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจมากค่ะนั่นแหละก็คิดว่ามันก็ต้องปรับกันไปอะค่ะไม่ใช่ว่าแบบงานแรกถูกไหมเราก็ เราก็พยายามหาดีไซน์ไม่ใช่พยายามหาดีไซน์สิมันก็ปรับมานานเหมือนกันในระยะเวลาในการบรีฟคุยงานกันตั้งแต่ปีที่แล้วเลยด้วยใช่แต่ไม่เป็นไรก็พร้อมที่จะแก้ค่ะเฟย์เนี่ยจริงและโลโก้ก็มีหลายดราฟต์มากกว่าจะคอเสร็จแก้กันแบบโหดิเรกชันแต่ละดราฟต์ก็เยอะมากๆกว่าจะตัดช้อยค่ะมีแบบดีเทลหลายอย่างมากๆจริงๆนั่นแหละใช่นั่นแหละใครถามอะไรอีกไหมที่ได้ตอบได้เคลียร์ว่าเคลียร์ไหมในส่วนตรงนี้โอเคหาวโอเคไหมโอเคไหมคุยเรื่องสบายๆกันบ้างคือเจอกันวันศุกร์นะคะเจอกันค่ะวันศุกร์2 งานเลยนะเตรียมตัววิ่งเลยจริงก็เดี๋ยวจะพรูฟงานให้ระวังเยอะค่ะก็ยอมรับในจุดที่บกพร่องแล้วก็ผิดพลาดครับไลฟ์วันไหนบ้างวันนี้ค่ะวันนี้นี่แหละค่ะเจอกันครับมีงานเสาร์อาทิตย์หน่อยอยากมีงานเสาร์อาทิตย์เหมือนกันขึ้นอยู่กับผู้ว่าจ้างนะคะในกรณีนี้รอซีรีส์เรื่องใหม่ครับนี่แหละแพนด้ามีโชว์เต้นไหมหมดลำได้ไหมคะ
ถนัดเต้นหมอลำละสิAku Cinta ใช่ค่ะกราฟิกเป็นไม่ใช่กราฟิกประจำนะคะ มีคนแนะนำมาอีกที แต่ว่าก็ทำให้แบรนด์หลายแบรนด์อยู่ค่ะ แต่ส่วนมากที่ทำก็จะเป็นแบรนด์ที่อาจจะไม่ใช่ entertainment company อย่างนี้ค่ะ เป็นแบรนด์ แต่เขาทำของเขาอยู่แล้วค่ะ กราฟิก ซึ่งจริงๆก็ไม่ไม่ต้องไปโทษกราฟิกนะทุกคน เพราะว่าเขาก็ตามที่รับบีฟเฟย์ไป ค่ะ ร้องเพลงดีกว่าโอ้โหอี้อะดูดิ ใช่อยู่กับพี่เอ็มครับอยู่กับพี่เอ็มทำงานนอกสถานที่วันนี้ จมูกอี้อะไรนะ ภูมิแพ้ปะ ไม่ออกเลย รับพี่เอ็มเข้าเป็นพนักงานยัง ปวดแย่ปวดแย่ รับไม่ไหวคนนี้ ค่าตัวแพงเกิน ว้า ค่าตัวแพงเกิน แค่นั่นแหละทุกคน อ่านไม่ทัน สมัครเป็นแม่บ้านได้ไหม เรามียามรุตที่ทำหน้าที่ทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ เอ้ยมีคนบอกว่า รออะไรนะ รอแฟนมีนุ่นเอ็มเบนเฟเม เออขอคิวเพย์อยู่ทุกคนรอคิวเพย์จ้า คิวเฟเหรอ ใช่จ้าทำอะไรดีวะ ไม่ค่ะ คือ คนนั้นไปทำคนนั้น คือมันต้องเป็นแฟนมีประเภทไหนแบบว่า เราต้องจัดหมวดหมู่มันอยู่ในประเภทไหนหรอ คนหนึ่งไปทางหนึ่ง ไปร้องเพลง ฮะ ร้องเพลง ร้องเพลง ที่ร้องไม่ได้แล้วคือเอาละ แฟนมิตรสาวสาว สาวเอาไว้ปะ ล่าสุดลงสตอรี่กินข้าวกับเป็นเมื่อวานมีคนถามมาว่า ว่า ล่าสุดมีคนถามว่าสรุปที่เป็นรู
รู้ยังคะว่าเคกับเบน ไม่จบตอนเรื่องเนี้ย สรุปที่ไม่รับพี่เอ็มเพราะว่าค่าตัวแพงหรือพนักงานโสด โอ้เข้าขายทั้งคู่เลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มส่งอ่ะ เฮ้ยพูดเนี้ยทุกปี ทุกปี มีคนบอกวันนี้วันเกิดวันนี้สายแฮปปี้เบิร์ดเดย์บอนนี่อืมใครๆก็รักบอนนี่แฮปปี้เบิร์ดเดย์บอนนี่ก็มีคนบอกว่าแอบคืออะไรไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว นั่นแหละ ทุกคน นั่นแหละถ่ายไปนานเท่าไหร่แล้วนะดูได้ไหมโอเคครึ่งชั่วโมงครับ นั่นแหละ เท่านี้แหละทุกคนประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ ขอบคุณที่เข้ามาฟังครับ บ๊ายบายครับ เฟย์จะอ่านทันไหม ไม่ทันครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูค่ะ บ๊ายบาย